เมนูยอดฮิตประโยชน์ครบในจานเดียวทานได้ทุกเพศทุกวัยคุณแม่มักเลือกทำเมนูนี้เป็นเมนูโปรดให้กับหนูน้อยนะคะด้วยรสชาติที่ทานง่ายวันนี้มัมส์คุกกิ้งมีเมนูข้าวผัดกุนเชียงฉบับเด็กๆมาฝากค่ะผัดกระเทียมในน้ำมันให้หอมใส่กุนเชียงลงไปค่ะผัดจนกว่ากุนเชียงจะสุกเลยนะคะจากนั้นก็ใส่ไข่ไก่ค่ะแล้วก็ยีให้ไข่แตกนะคะผัดไปสักครู่จนกว่าไข่จะสุกค่ะใส่แครอทแล้วก็ผัดจนทุกอย่างสุกและเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะใส่ข้าวลงไปผัดต่อเลยค่ะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวต้นหอมซอยผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งนะคะแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟเมนูจานโปรดของหนูน้อยแล้วล่ะค่ะติดตามเมนูหนูน้อยทุกช่วงวัยได้ใน Mom's Cooking นะคะทาง Kids Kitchen Channel อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งอัปเดตคลิปด้วยนะคะ